สวัสดีครับมาถึง EP ที่115นี้แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่115นี้เรามาทำข้อความแตกเล้าแบบนี้กันดีกว่าครับผมทำยังไงนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็ให้เราพิมพ์ข้อความขึ้นมาก่อนได้เลยครับเป็นข้อความอะไรก็ได้นะครับของผมนี่น่าจะคำนี้ดีกว่าครับขยายเขาขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับฟอนต์นี้ก็เลือกเป็นฟอนต์ไหนก็ได้นะครับผมเลือกเป็น Century Gothic นะครับผมแล้วก็เป็นโบนะครับเมื่อเราได้ข้อความแล้วให้คลิกขวามือนะครับเลือกตรงนี้ครับ Create Outline นะครับผมเราทำการ Create เขา Outline เขาก่อนนะครับจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Polar Grid Tool เนี่ยครับผมเลือกตรงนี้ก็เป็น0นะครับส่วนตรงแฉกตรงนี้นะครับรัศมีเขานะครับเลือกสัก20ก่อนก็ได้ครับเพื่อให้เขามองเห็นชัดๆนะครับเราก็ใส่เส้นสีเส้นให้กับสโตรกไปนะครับจากนั้นเราก็ขยายเขาให้เต็มนี้เลยครับเต็มข้อความของเราพอดีนะครับความสูงนี่ก็แล้วแต่ละกันนะครับว่าจะชอบให้ทีหรือว่าให้เขาห่างๆหน่อยก็ได้ครับจากนั้นก็เลือกข้อความทั้งหมดนี้เลยครับพร้อมกับ Polar Grid Tool ที่เราเลือกมานะครับมาที่ Panel Pathfinder นะครับเลือกเป็น The White นี่นะครับผมจากนั้นก็มาที่เลือก Term นี้นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มแฉกแล้วครับเราอันกรุ๊ปก่อนนะครับผมก็จะเห็นว่าเขาเริ่มแยกกันได้แล้วนะครับแต่เราจะใช้วิธีนี้ครับเพื่อให้เขากระจัดกระจายนะครับเราเลือกข้อความนี้ทั้งหมดนะครับมาเลือกที่แถบเมนู Object นะครับ Transform แล้วก็ Transform Each เนี่ยนะครับเลือกขนาดนี้สัก95แล้วกันครับ95ครับไม่90 95กับ95นะครับผมส่วนการเคลื่อนไหวนี้เลือกสัก5นะครับ5นะครับแล้วลองคลิกที่ Random นี้ด้วยนะครับจากนั้นก็ลองพรีวิวดูนะครับว่าเขากระจัดกระจายตรงตามใจเราหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ชอบก็ปรับได้นะครับ99ก็ได้ครับอันนี้ก็ไม่อยากให้เคลื่อนที่มากก็เลือกสัก3ก็ได้ครับถ้าเกิดพอใจแล้วก็กดปุ่มโอเคครับผมนี่ครับมาดูครับตอนนี้จากตัวหนังสือของเราก็จะเป็นข้อความแตกราวที่กระจัดกระจายแล้วนะครับเลือกทั้งหมดทำการกรุ๊ปเขาแล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบสีนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ครับแต่เราสีนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นไงบ้างครับผมข้อความแตกราวอย่างนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมลองกลับไปทำดูแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นข้อความอื่นก็ได้หรือว่าอาจจะทำให้เขากระจัดกระจายมากกว่านี้ก็ได้นะครับลองเอาไปทำดูได้นะครับสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ